คันปากไม่ไหวแล้ววันนี้ฉันจะทรมานกระต่ายยังไงดีคนไลค์400,000เลยเหรอแต่จริงๆแล้วคุณกำลังอยู่ในระบบที่กำหนดมาให้คุณล้มเหลวตั้งแต่แรกแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเห็นอิงเล่น TikTok มากขึ้นแล้วนะครับท่องคาถาส่วนผสมถล่มของแพง Sephora นะครับให้เรียกว่าอิง CK TikToker ได้แล้วจะหาว่าลงไตรมาสและคลิปไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ใช้เวลาบน TikTok มากขึ้นเนี่ยก็พบว่ามันคือโลกคู่ขนานสกินแคร์อย่างที่เขาว่าจริงๆนั่นแหละมีวิดีโอไวรัลหาทำเยอะมากวันนี้เนี่ยเก็บความในใจไม่ไหวแล้วนะครับคันปากไม่ไหวแล้วอยากจะมาทำคลิป reaction นะครับเพื่อสาระหรือว่าสาแก่ใจก็ไม่รู้นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะได้เบิกเนตรนะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยได้ข้อคิดอะไรกลับไปแน่นอนแนะนำว่าให้หายาดมมานะครับจุดเทียนหอมนะครับเปิดเพลงร้านนวดเอาไว้เลยเพราะว่าไมเกรนอาจขึ้นได้นะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกดก่อนนะครับและถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบเบาๆกันก่อนนะครับถือว่าเป็นรอบซ้อมแล้วกันวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อนๆแท็กกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตมิวต์เสียงแล้วก็เซ็นเซอร์ชื่อก่อนนะครับตักวาสลีนนะครับเริ่มแล้วใส่กระปุกหั่นลิปสติกนะครับเอาลงไปผสมใช้ได้เป่าผมนะครับสีสวยโอเคสีสวยอยู่นะโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ Elephant in the Room Vaseline สีชมพูเขามีขายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอีกจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box เนอะเองเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยชอบปลุกวิญญาณนักเคมีในตัวเองนะครับชอบเอาเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์เนี่ยมา DIY ผสมกันนะครับแต่อยากให้คุณเนี่ยลองหลับตานะครับแล้วก็จินตนาการภาพไปกับอิงแป๊บหนึ่งคุณคิดไหมว่าจำนวนเวลาพลังงานแล้วก็ความรู้มหาศาลขนาดไหนนะครับต้องใช้เพื่อคิดสกินแคร์ออกมาได้1สูตรคุณรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาต้องใช้สูตรคำนวณความเสี่ยงของการปนเปื้อนเนี่ยอย่างเข้มงวดแล้วก็ซับซ้อนขนาดไหนเขาต้องคำนึงถึงบรรจุภัณฑ์วิธีการใช้อุณหภูมิภายนอกไปจนถึงมาตรฐานอย่างเช่น ISO หรือ GMP ที่ควบคุมความสะอาดของโรงงานและคุณรู้ไหมว่าส่วนผสมที่ใช้ในสกินแคร์เนี่ยมักจะมีความที่สะอาดหรือว่าบริสุทธิ์กว่าส่วนผสมที่เอาไปทำอาหารอีกหลายร้อยเท่าเลยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับผิวหรือว่าโดยเฉพาะสำหรับบริเวณปากเนี่ยมีความปลอดภัยต่อร่างกายนะครับกลับมาที่โปรเจกต์ใช้ DIY ไดร์เป่าผมแล้วก็มีดจากในครัวของคุณนะครับคุณมั่นใจได้ยังไงว่าสูตรที่คุณรังสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยมันมีความปลอดภัยสะอาดไม่ปนเปื้อนแล้วก็คงทนทั้งที่คุณเพิ่งทำลาย preservative system หรือว่าสัดส่วนของสารกันบูดต่างๆที่นักเคมีเนี่ยเขาอุตส่าห์คำนวณมาแบบ perfect นะครับให้เหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์ของเขาในตลาดมันมีสกินแคร์ให้เลือกเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับคุณไม่ต้องทำทุกอย่างเองก็ได้นะเราไม่ได้อยู่ในยุคหินนะครับเราไม่ต้องสรรหาความลำบากมาให้ตัวเองแบบไม่จำเป็นก็ได้นะครับทุกวันนี้ชีวิตก็ลำบากพออยู่แล้วคลิปต่อไปนะครับมาดูกัน Popular Beauty Brands that still test on animals 2022 แบรนด์เครื่องสำอางดังที่ยังทดสอบบนสัตว์อยู่ในปี 2022 นะครับก็มี CeraVe มี Kiehl's นะครับมี Victoria's Secretในคอมเมนต์เนี่ยโหดมากเลยนะครับคนก็เข้ามาถล่มกันเละเลยบอกว่า that's so embarrassing for them น่าอับอายจังเลยนะครับ no more CeraVe in my house นะครับบ้านนี้ฉันจะไม่ใช้ CeraVe อีกต่อไปดีนะที่ไม่เคยซื้อจากเขามาก่อนโอ้โหเบอร์นี้ได้เหรอเนี่ย Gen Z ทุกคนฟังอิงดีๆนะครับไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณเห็นในวิดีโอ30วิเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับบางหัวข้อเนี่ยมันต้องใช้เวลาอธิบายมากกว่าที่แอปนี้จะให้คุณได้นะครับพออิงยิ่งศึกษาเรื่องการทดลองบนสัตว์เนี่ยอิงยิ่งมั่นใจเลยนะครับว่ามันเป็นการตลาดหนึ่งที่แบบมันแย่มากเลยอิงจะเล่าให้ฟังนะครับว่าในวงการบิวตี้เนี่ยไม่มีใครอยากทดลองบนสัตว์นะครับนักเคมีเนี่ยเขาไม่ได้นั่งคิดนะครับว่าวันนี้ฉันจะทรมานกระต่ายยังไงดีไม่มีใครทำสิ่งนี้นะครับเพราะอะไร 1. การทดลองบนสัตว์ค่าใช้จ่ายสูงมาก 2. เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีผิวเทียมที่ได้ผลดีกว่าแล้วก็ถูกกว่าการทดลองบนสัตว์แล้วมันแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรที่ใครในยุคนี้เนี่ยจะต้องทดลองบนสัตว์อีกแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วทำไมแบรนด์อย่าง CeraVe หรือว่า Kiehl's ที่อยู่ในเครือ L'Oreal เนี่ยยังทดลองอยู่ฟังดีๆ
เพราะเขายังขายในประเทศจีนและรัฐบาลจีนมีกฎหมายว่าสกินแคร์ที่ขายในบ้านเขาได้เนี่ยจะต้องผ่านการทดลองบนสัตว์มาก่อนแล้วแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนกฎหมายแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือสกินแคร์แค่ไม่กี่ประเภทเท่านั้นที่ต้องทดลองบนสัตว์ก่อนซึ่งให้ถ่ายว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนกฎหมายก็เพราะวิจัยจากบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น L'Oreal, Beiersdorf, P&G, Unilever นะครับที่เขาลงทุนวิจัยผิวเทียมมา 30-40 ปีแล้ว L'Oreal ถึงกับสร้างสถาบันวิจัยผิวเทียมในจีนในปี 2015 เลยนะครับเพื่อพยายามล็อบบี้รัฐบาลแล้วก็พยายามแบ่งปันงานวิจัยดีๆแล้วก็ใหม่ๆให้กับวงการวิทยาศาสตร์ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเราจะพูดแค่ว่า CeraVe ทดลองบนสัตว์ฉันจะไม่ซื้อของเขาไม่ได้นะครับจะบอกอะไรให้นะครับพวกแบรนด์อินดี้เล็กๆเนี่ยที่ชอบเคลมแรงว่าเราไม่ทดลองบนสัตว์เด็ดขาดคุณไม่ควรสนับสนุนแบรนด์ใหญ่ที่ทดลองบนสัตว์แบรนด์พวกนี้ต้องนั่งลงนะครับ sit down เพราะสาเหตุที่คุณสามารถเคลมไม่ทดลองบนสัตว์ได้ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเงินทุนแล้วก็วิจัยจากบริษัทใหญ่ๆพวกนี้ที่ทำให้บริษัทที่ขายสารเคมีให้กับคุณเนี่ยไม่ต้องทดลองบนสัตว์อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่สนับสนุนแบรนด์ใหญ่ๆเพราะว่าเขาทดลองบนสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยถดถอยอยู่หรือเปล่าให้ลองกลับไปคิดนะครับวันนี้พ่นไฟนะครับคอแห้งมาก ไปกันต่อนะครับโอเคพ่อเป็นหมอบอกสูตรรักษาสิวแป้งแคร์นะครับโอเคเขาบอกว่าทาแป้งแคร์ก่อนนอนนะครับแล้วก็ตื่นมาเนี่ยหน้าใสนะครับรักษาสิวได้เพื่อนๆแท็กมาว่าจริงหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงข้อดีของการทาแป้งก่อนละกันนะครับอย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยแป้งเป็นส่วนผสมที่ช่วยดูดซับลิควิดได้ดีมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเวลาที่เราทำสตูอยู่เนี่ยถ้าใส่แป้งลงไปเนื้อมันก็จะข้นขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราทาแป้งลงไปบนผิวเนี่ยมันก็จะดูดซับความมันส่วนเกินออกมาได้ดีมากๆซึ่งอย่าลืมว่าความมันเนี่ยก็เป็น1 ใน 4ของสาเหตุการเกิดสิวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเห็นผลดีจริงๆในแง่นี้นะครับแต่แน่นอนนะครับแป้งแบบนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันก่อนอื่นเลยเนี่ยแป้งบางชนิดโดยเฉพาะถ้าเกิดใช้เยอะเนี่ยมันจะดูดซับลิควิดได้ดีเกินไปนะครับอาจจะทำให้ผิวขาดน้ำขาดน้ำมันนะครับเกิดความแห้งแล้วก็ระคายเคืองได้และถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะมีคอนเซิร์นเรื่องการอุดตันเหมือนกันส่วนตัวเนี่ยอิงก็เลยแนะนำให้หาสกินแคร์ที่มีส่วนผสมอย่างเช่นไนซินามายด์นะครับขอทายอินแบบหน้าไม่อายเลยละกันตัวอิงกุกรีนทีคอมมิ่งครีมเนี่ยก็มีไนซินามายด์ 3% นะครับช่วยลดการผลิตน้ำมันในระยะยาวได้ดีเลยหรือว่าอีกส่วนผสมหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือซาซิลิกแอซิดนะครับสามารถช่วยลดความมันในระยะสั้นได้ตัวที่อ่อนโยนมากๆที่อิงชอบเนี่ยก็คือ CeraVe SA Smoothing Cleanser อันนี้นะครับก็สามารถไปดูรีวิวเก่าๆของอิงได้หรือว่าถ้าต้องการส่วนผสมอะไรที่แรงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมีพวก Mask Clone อย่างเช่นใน Mitsumi อันนี้นะครับอิงก็เพิ่งรีวิวไปอาทิตย์ที่แล้วเลยน่าจะเห็นผลได้ดีกว่าแล้วก็ความเสี่ยงต่ำกว่าการโปะแป้งบนหน้านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องซื้อเลยนะครับใส่ไว้เพื่อความสะดวกซื้อเผื่อใครสนใจนะครับไปกันต่อนะครับ14 กันยาปี 21นะครับโอ้cleansing Nivea Benzac นะครับ Neutrogena Cleanser Atopic Moisturizer แล้วก็เหมือนมียากับมีกันแดดนะครับ จุลายขนลุกมากเจ้าของคลิปเขาแท็กมาบอกว่าผลลัพธ์จากการเป็นติ่งพี่อิงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเวลาเห็นโพสต์แบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าใจฟูสุดๆเลยนะครับดีใจมากๆเลยในวันที่ท้อหรือว่าหมดแรงเนี่ยจะเก็บไว้ดูเป็นกำลังใจเพื่อทำคอนเทนต์ต่อเลยนะครับดีใจจริงๆนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจอันเนี้ยต่อให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องสิวอยู่นะครับสู้ๆนะครับอิงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องทำได้คลิปต่อไปนะครับมีคนแท็กมาบอกว่าแอดอิงขอคำแนะนำด่วนเลยค่ะวาสลีนนะครับโอ้ยขวดใหญ่มากใช้หมดได้ไงเนี่ยโอเคใช้เยอะอยู่นะถูที่มือแล้วก็ทาลงไปบนหน้าเลยนะครับแบบนี้เลยโอเคครับคนไลค์400,000เลยเหรอจริงๆเพื่อนๆเคยแท็กอิงมาในคลิปแนวนี้เยอะมากแล้วนะครับเป็นการทาแวสลีนทั่วหน้าเลยนะครับเทรนด์นี้เนี่ยเราเรียกว่า slugging เหมือนกับโดนเมือกหอยทากเคลือบหน้านะครับอิงเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคิดว่าอิงจะต้องกรี๊ดกับเทรนด์นี้แน่นอนแต่เอาจริงๆเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยอิงเป็นแฟนพันธุ์แท้แวสลีนมาตั้งนานแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้เนี่ยอิงทาบนหน้าตั้งแต่คลิปเปิดกรุอันแรกเมื่อ2 ปีครึ่งที่แล้วนะครับเพราะแวสลีนเนี่ยคือ petroleum 100% นะครับเป็น occlusive
inclusive ที่กักกันการระเหยของน้ำได้ดีมากๆเลยใครที่มีผิวแห้งมากๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก slugging แบบเต็มเลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ทาบางๆก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเยอะเหมือนในวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้และถ้าใครมีผิวมันผิวผสมเนี่ยนี่ไม่ใช่ vibe ของคุณนะครับอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับและถ้าใครมีสิวเยอะๆนะครับโดยเฉพาะสิวหินบริเวณตาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่เทรนด์ที่อิงแนะนำสำหรับคุณเช่นกันส่วนใครที่ต้องการ slugging แบบไม่เลอะเทอะมือแบบเมื่อกี้นะครับอิงแนะนำตัว Eucerin Aqua Foil ที่เป็นขวดสเปรย์ด้วยนะครับตัวนั้นใช้ดีมากคลิปต่อไปนะครับโอ้อันนี้ไม่รู้จะ react ดีไหมนะครับเป็นหัวข้อที่แบบมันเซนซิทีฟมากๆเลยในสังคมไทยนะครับดูก่อนละกันประเทศไทยเป็นประเทศที่มี CEO เยอะมากการจะทำแบรนด์อะไรก็ตามมันดูง่ายไปหมดเลยขอให้คนคนนั้นมีกระแสแล้วก็คนรู้จักก็พอนะครับตัวสินค้าขายโคตรของโคตรแพงบางคนแพ้ก็คอมเมนต์ไปทางเสียหายไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะโดนฟ้องจะเอาอะไรเข้าผิวหรือร่างกายก็เช็คดีๆก่อนนะโอเคปัญหาเรื่องธุรกิจ SME Skincare ในไทยเนี่ยชอบคิดราคาแพงเกินคุณภาพขายของอันตรายนะครับหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยชอบฟ้องกลับเนี่ยเป็นอะไรที่อิงเห็นด้วยแบบ 100% จากใจเลยนะครับและธุรกิจส่วนใหญ่ที่มาแนวนี้เนี่ยก็คือธุรกิจตัวแทนนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า MLM หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอิงมีแบ็กกราวด์จบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจซึ่งอาจารย์สอนเรื่อง MLM ทุกปีนะครับให้ความสำคัญมากเพราะไม่อยากให้นักเรียนจบแล้วไปเปิดธุรกิจแนวนี้มันไม่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆอาจจะงงแล้วว่า MLM คืออะไรเนอะอิงอธิบายได้เป็นชั่วโมงนะครับแต่ว่าวันนี้ขอสั้นๆกรุบๆเป็นน้ำจิ้มก่อนละกันธุรกิจทั่วไปเนี่ยจะขายของให้กับร้านค้าที่มีหน้าร้านนะครับหรือว่าอาจจะขายให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ธุรกิจ MLM เนี่ยขายของให้กับตัวแทนที่มาสมัครกับเขาเท่านั้นและตัวแทนถึงจะมีหน้าที่ไปขายต่อให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับแปลว่าอิงในฐานะผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถเดินเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์กับแบรนด์ได้โดยตรงนะครับต้องซื้อผ่านตัวแทนของเขาเท่านั้นเป้าหมายของเจ้าของ MLM เนี่ยก็เลยไม่ใช่การทำรายได้จากการขายของให้คนทั่วไปนะครับแต่คือการรับสมัครและขายของให้กับตัวแทนให้ได้มากที่สุดยังไงนะหรอสมมติว่าอิงเป็น CEO บริษัท MLM ขายอาหารเสริมเจ้าหนึ่งนะครับถ้าเกิดอิงรับสมัครและหาตัวแทนมาอยู่ใต้อิงได้มากเท่าไหร่เนี่ยอิงก็จะยิ่งมีรายได้มากขึ้นจากส่วนแบ่งยอดขายของพวกเขาหรือจากการที่พวกเขาเนี่ยซื้อของของอิงไปเก็บสต็อกเพื่อขายต่อลองจินตนาการภาพดูว่าถ้าเกิดอิงยิ่งมีตัวแทนเยอะเนี่ยหรือตัวแทนของอิงไปมีตัวแทนของตัวเองอีกเนี่ยอิงที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะรวยเละได้ข้ามคืนเลยนะครับเราถึงชอบเห็นคนที่อยู่บนพีระมิดพวกนี้เนี่ยออกรายการนะครับอวดรถซุปเปอร์คาร์อวดเคลลี่อวดเบอร์กินอวดชาแนลกันนะครับใครที่มาเป็นตัวแทนจะต้องรวยคนที่มาสมัครจะได้เป็นเจ้าของกิจการจะได้มีเวลาว่างไปทำงานอดิเรกจะได้เกษียณเร็วแต่ถามว่าคนที่อยู่ข้างล่างพีระมิดเขารวยจริงไหมมาดูกันนะครับเป็นโชคดีของเรานะครับที่ MLM ที่เมกาทั้งหมดเนี่ยเขาต้องเปิดเผยรายได้ทุกปีตามกฎหมายนะครับเราก็เลยมี Data สนุกมาให้เพลิดเพลินแล้วก็ชื่นชมกันได้ในวันนี้นะครับวิจัยของ Federal Trade Commission ของเมกาเลยนะครับเขาไปดูตัวเลข MLM 350 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเมกาเขาชี้ว่า 99.6% ของตัวแทนทั้งหมดที่อยู่ในองค์กรพวกนี้ขาดทุนและเขาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดคุณขนเงินของคุณเนี่ยไปเล่นการพนันที่ลาสเวกัสนะครับคุณยังมีโอกาสขาดทุนน้อยกว่าการสมัครเป็นตัวแทนซะอีก numbers don't lie เดี๋ยวหน้าเปเปอร์นี้ไว้ด้านล่างนะครับไปอ่านกันได้เลยเพราะอะไรอย่าลืมว่าคนด้านบนเนี่ยเขารวยได้จากการรับสมัครตัวแทนเพิ่มใช่ไหมแต่คนที่อยู่ล่างๆล่ะเขารวยได้จากอะไรนี่คือพาร์ทที่ MLM จะบอกคุณว่าใครที่ขยันใครที่กล้าตามความฝันก็รวยได้ไม่จริงนะครับถ้าคุณอยู่ด้านล่างเนี่ยคุณจะรวยได้จากอะไรก่อนการขายสินค้าของแบรนด์ให้ผู้บริโภคเหรอถามเพื่อนๆทุกคนที่ดูเลยละกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยชอบซื้อของจากแบรนด์ตัวแทนกันหรือเปล่าปกติรู้สึกยังไงเวลาที่เพื่อนสมัยเรียนที่ไม่ได้คุยกันมา10 ปีเนี่ยอยู่ดีๆไลน์มาถามนะครับเฮ้ยแกช่วงนี้กินคอลลาเจนอยู่เปล่าไอมีตัวนึงโคตรดีเปลี่ยนชีวิตไอไปเลยเว้ยยิ่งแบรนด์ไหนที่กำลังเป็นกระแสนะยิ่งน่ารำคาญเลยเพราะว่าตัวแทนเยอะไปหมดป้าข้างบ้านญาติแฟนเพื่อนคนที่ทำงานคนสวนหมอนวดคนขับรถจำได้แม่นเลยนะครับว่าอาจารย์ที่คณะเขาเอาเครื่องคิดเลขออกมากดให้ดูเลยนะครับโชว์ให้เห็นว่าถ้าเกิด CEO ของ MLM เนี่ยรับตัวแทน6 คนแล้วตัวแทนแต่ละคนเนี่ยรับอีก6 คนต่อไปเรื่อยๆนะครับภายในเลเวลที่10เนี่ยคนในองค์กรจะมี60 ล้านคนเท่ากับประชากรประเทศไทยแล้วนะครับมันเลยไม่ยากที่จะเห็นว่าทำไม MLM ถึงเป็นองค์กรที่ขายของยากเพราะว่ามีพนักงานหรือว่ามีตัวแทน
นด์มากกว่ามีลูกค้านะครับหรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือลูกค้าส่วนใหญ่คือพนักงานที่อยู่ในองค์กรนั่นแหละใครเคยเห็นป้ายตามทางด่วนไหมครับว่าครีมนี้ขายไปแล้ว1 ล้านกระปุกขายใครขายลูกค้าจริงๆหรือว่าขายกันอยู่ในพีระมิดองค์กรนี่แหละแล้วสุดท้ายใครรวยก็ 0.4% ที่อยู่ข้างบนพีระมิดตามที่ FTC เขาบอกนั่นแหละแล้วนี่ยังไม่ได้พูดถึงคุณภาพของสินค้าที่คลิป TikTok อันนี้เขาพูดถึงเลยนะครับถึงเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะอยากทำสินค้าที่มันดีจริงๆเอาให้แบบสุดปังไปเลยหลายๆครั้งก็ทำไม่ได้นะครับเพราะสินค้าต้นทุนต้องถูกมากๆถึงจะสามารถปล่อยให้ตัวแทนหรือว่าลูกทีมอีกไม่รู้กี่เลเวลนะครับให้เขาเนี่ยไปอัพราคาขายต่อได้แล้วยังพอมีกำไรได้อิงการันตีได้เลยนะครับว่าคุณสามารถหาดูปของสินค้า MLM ที่ขายโดยบริษัทธรรมดานะครับได้เลยในราคาที่ถูกกว่าอย่างน้อย 30-50% และอย่างที่คลิป TikTok นี้บอกเลยนะครับถ้าเกิดคุณกล้าบ่นเรื่องคุณภาพหรือราคาเนี่ยโดนฟ้องนะครับสังเกตว่าอิงที่เป็นคนตรงไปตรงมาขนาดนี้เนี่ยยังไม่เคยพูดถึงหรือแตะแบรนด์ MLM เลยนะครับและกรุณาอย่าอ้างอิงชื่ออิงเวลาพูดถึง MLM ด้วยนะครับเพราะว่าอิงไม่อยากมีเรื่องกับพวกเขา สรุปไม่นึกว่าคลิปมันจะไปไกลขนาดนี้นะครับ จุดประสงค์ของอิงเนี่ยไม่ใช่การมา call out ใครที่เป็นตัวแทนอยู่เลยนะครับอิงแค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณอาจจะกำลังติดอยู่ในองค์กรที่บอกว่าคุณรวยได้ถ้าเกิดคุณขยันถ้าเกิดคุณเก่งถ้าเกิดคุณอัพสกิลตัวเองแต่จริงๆแล้วคุณกำลังอยู่ในระบบที่กำหนดมาให้คุณล้มเหลวตั้งแต่แรกแล้วและถ้าเกิดคุณล้มเหลวเนี่ยอิงอยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับทำไมอิงถึง passionate เกี่ยวกับหัวข้อนี้มากๆเพราะสิ่งที่น่าโมโหที่สุดแล้วนะครับคือ MLM เนี่ยเป็นธุรกิจเอาเปรียบคนยากจนตัวเลขชี้ว่าทุกครั้งที่เศรษฐกิจแย่ลงนะครับปี97ปี07หรือ2ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเป็นช่วงที่ MLM บูมที่สุดและเหยื่อ MLM เนี่ยมักเป็นชุมชนคนเงินน้อยนะครับนักศึกษาแรงงาน immigrants นะครับเพราะคนเหล่านี้อาจจะไม่รู้ดีหรือว่าอาจจะหมดหนทางนะครับทำให้ตกเป็นเหยื่อของลัทธิ MLM ขายฝันพวกนี้อิงอยากให้ทุกคนไปดูสารคดีนะครับมันมีดีๆอยู่เยอะมากๆเลยไปดูพวก TED Talk ไปดูพวกวิดีโอของแม่ทีมที่เขาลาออกมาแล้วมาเปิดโปง MLM เดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ทั้งหมดเลยนะครับไป educate ตัวเองแล้วก็อย่าตกเป็นเหยื่อของ MLM นะครับ Oh my god เอาละครับวิดีโอในวันนี้ก็อาจจะนอกเรื่องไปนิดนึง เอาเป็นว่าขอฝากไว้แล้วกันนะครับว่าอย่าเชื่อสิ่งแรกที่เราเห็นบน TikTok หรือว่าบนโลกออนไลน์หัวข้อบางหัวข้อเนี่ยมันมี nuance นะครับหรือว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเจออะไรที่น่าสนใจบน TikTok อีกเนี่ยก็แท็กอิงมาได้เสมอนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลต่างๆด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า